ช่างแจ็คยิงบล็อกแรงๆครับโอ้โหแรงทุกดอกอ่ะบล็อกรอๆสำหรับคนโอ้โหโคตรแรงหอมโอ้โหอย่างแรงอ่ะบล็อกแรงๆข้อดีมันไม่ค่อยกินลมครับบล็อกแรงโอ้โหอย่างแรงอ่ะ